จากที่เดนมาร์กนะคะไปดูความเคลื่อนไหวระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะคะตอนนี้เนี่ยเกาหลีใต้มีการฝึกซ้อมนะคะทางการทหารร่วมกับสหรัฐอเมริกาขณะที่เกาหลีเหนือค่ะผู้นำของเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอึนเนี่ยก็ลงพื้นที่นะคะในหน่วยงานหนึ่งและปรากฏว่าก็มีการไปพูดคุยเนี่ยกับทางด้านของกองกำลังทหารของเกาหลีเหนือแล้วก็มีการทดลองในการขับรถถังรุ่นเรือธงซึ่งเป็นเรือรถถังหลักรุ่นใหม่ของทางการเกาหลีเหนือเองแล้วก็มีการเน้นย้ำให้กับทางการทหารว่าให้เตรียมพร้อมระดับสูงสุดถ้าเกิดว่าจะต้องมีการสู้รบเกิดขึ้นในสมรภูมิซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับการที่ก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือพยายามจะประณามการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐอเมริกามองว่าการกระทำเนี่ยมันเป็นการที่อาจจะทำให้เกิดการยั่วยุทางด้านของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ด้วยค่ะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับยั่วยุหรือไม่ยั่วยุเนี่ยต้องไปดูคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้นะครับซินวอนซิกนะครับได้กำชับศูนย์บัญชาการสงครามพิเศษกองทัพบกเตรียมความพร้อมครับกำจัดเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือรวมถึงต้องทำแผนสังหารคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือทันทีหากเกิดสงครามเกาหลีขึ้นมานะครับซินวอนซิกระบุว่าศูนย์บัญชาการสงครามพิเศษเป็นหนึ่งในหน่วยรบหลักภายใต้แผนลงโทษและตอบโต้ขนาดใหญ่เพื่อรับมือกับการโจมตีจากเกาหลีเหนือซึ่งเป็นหนึ่งในแผน3ด้านโดยมีอีก2ด้านก็คือการชิงโจมตีสถานที่ปล่อยขีปนาวุธของเกาหลีเหนือและการยิงสกัดคำสั่งของรัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีใต้มีขึ้นระหว่างการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐและเกาหลีใต้ที่ใช้ชื่อว่าโล่เสรีภาพหรือว่า Freedom Shield เนี่ยครับเป็นการจำลองสถานการณ์ภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือโดยผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าการซ้อมรบร่วมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาศูนย์บัญชาการสงครามพิเศษเกาหลีใต้ได้ฝึกฝนยุทธวิธีแทรกซึมเข้าสู่ศูนย์บัญชาการสำคัญเพื่อทำลายศักยภาพในการปฏิบัติการของฝ่ายศัตรูโดยหน่วยรบดังกล่าวยืนยันว่ามีกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับรับมือการยั่วยุจากเกาหลีเหนือรวมถึงการก่อเหตุร้ายด้วยสำหรับเกาหลีเหนือเองและเกาหลีใต้นั้นยังเป็นประเทศคู่สงครามแม้การสู้รบระหว่าง2ประเทศได้ยุติตั้งแต่ปี 1953 แต่ยังไม่มีการจัดทำข้อตกลงสันติภาพอย่างเป็นทางการในขณะที่คิมจองอึนนั้นวิจารณ์ว่าการซ้อมรบร่วมระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐคือการเตรียมพร้อมลุกรานเกาหลีเหนือเป็นการยั่วยุให้เกิดสงครามครับขณะที่เกาหลีใต้นะคะกับเกาหลีเหนือเนี่ยมีการฝึกการซ้อมรบร่วมกันนะคะที่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการฝึกซ้อมแต่เป็นการฝึกซ้อมเก็บกู้ระเบิดในศูนย์ฝึกในร่มซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเออร์ไวน์นะคะปรากฏว่าช่วงระหว่างที่มีการฝึกซ้อมการเก็บกู้ระเบิดเนี่ยกลายเป็นว่ามีเหตุระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นส่งผลให้สมาชิกของหน่วยปกครองท้องถิ่นเขต Orange County เนี่ยถูกแรงระเบิดได้รับบาดเจ็บ16 นายนะคะหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนขณะที่อีก13 นายเนี่ยมีอาการวิงเวียนศีรษะและหูอื้อแต่ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าสาเหตุของการระเบิดเนี่ยเกิดจากอะไรแต่ก็มีการรายงานว่าเหตุระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมการเก็บกู้ระเบิดของในเขตขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าณตอนนี้เองเนี่ยนะคะเขามีการตรวจสอบในพื้นที่แล้วก็กันที่ไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูการเมืองในเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะฮะที่หลายคนนั้นบอกว่าพรรคที่สามารถเนี่ยนะครับได้อันดับ1ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะฮะแล้วจะต้องเป็นรัฐบาลเนี่ยมันไม่เสมอไปนะฮะแล้วมันก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากนะครับในต่างประเทศที่อ้างถึงประชาธิปไตยเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงของโลกนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นปรากฏว่าเคียสวินเดิร์สหัวหน้าพรรคเสรีภาพหรือว่า PVV นะครับเป็นพรรคการเมืองขวาจัดและชนะการเลือกตั้งมานะคุณผู้ชมแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยตัวเองจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาเนี่ยนะฮะไม่มีใครมาจัดตั้งรัฐบาลด้วยคล้ายกับของไทยเหมือนกันนะคล้ายบ้านเราไหมที่ผ่านมาคล้ายบ้านเราเลยนะฮะได้เสียงข้างมากคือได้เสียงข้างมากได้รับเลือกตั้งมามากที่สุดนะครับจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่22 พฤศจิกายน 2566แต่ปรากฏว่าเคียสวินเดิร์สนั้นไม่สามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีใครสนับสนุนให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วล่าสุดนั้นเนี่ยการประกาศของเขาเนี่ยก็เกิดขึ้นก่อนการมีแผนการแพร่รายงานการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งสื่อท้องถิ่นแทบทุกแห่งให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่าท้ายที่สุดแล้วอาจเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเทคโนแครตซึ่งอาจมีการเชิญบุคคลภายนอกให้มาดำรงตำแหน่งสำคัญในคณะรัฐมนตรีด้วยอย่างไรก็ตามเคียสวินเดิร์สเน้นว่ารัฐบาลชุดใหม่ของเนเธอร์แลนด์ต้องเป็นขวาเท่านั้นนะครับต้องลดการรับผู้อพยพแล้วให้ความสำคัญกับชาวเนเธอร์แลนด์ก่อนพร้อมย้ำว่าเขาพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเสียงสนับสนุนจากประชาชนที่มากกว่านี้แม้ได้รับการเลือกตั้งเข้ามามากที่สุดแต่ด้วยจำนวนเสียงเพียง37ที่นั่งจากทั้งหมด150ที่นั่ง
ในสภาผู้แทนราษฎรเนเธอร์แลนด์ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำการครองเสียงข้างมากในสภาคืออย่างน้อย76ที่นั่งนั่นหมายความว่าไม่มีพรรคการเมืองใดที่ได้รับการเลือกตั้งครั้งนี้สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้การเจรจาจัดตั้งรัฐบาลมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคุณผู้ชมพฤศจิกาธันวามกรากุมภานี่มีนาแล้วนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเนเธอร์แลนด์จำนวนไม่น้อยตามผลการสำรวจความคิดเห็นประชาชนที่ออกมาล่าสุดด้านผู้สันทัดกรณีทางการเมืองบอกว่าการหารือต้องได้ข้อสรุปให้เร็วที่สุดเนื่องจากว่ามาร์คริตเตอร์นะครับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเนเธอร์แลนด์นั้นจะอยู่ในตำแหน่งเนี่ยครับคือแค่ในฐานะรักษาการอยู่ณขณะนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเลขานาโต้มาร์คริตเตอร์เนี่ยกำลังเป็นตัวเด่นในการที่จะไปนั่งเป็นเลขาธิการนาโต้แล้วตอนนั้นเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะเกิดสุญญากาศฮะเพราะตัวนายกรักษาการเนี่ยจะไม่อยู่พอนายกรักษาการไม่อยู่ทีนี้เนี่ยนายกใหม่ก็ยังไม่มีนะเพราะพรรคการเมืองตอนนี้3-4 พรรคใหญ่เนี่ยได้คะแนนมาเนี่ยไม่เด็ดขาดไงไม่เด็ดขาดคือไม่ได้คะแนนที่แบบว่าครองแบบว่าชี้เป็นครึ่งหนึ่งเลยเป็นครึ่งหนึ่งเลยดังนั้นเนี่ยพรรคหนึ่งก็ไม่จับกับพรรคสองพรรคสองก็ไม่จับกับพรรคสามทีนี้ไม่รู้จะไปยังไงคุณผู้ชมนะนี่การเมืองในเนเธอร์แลนด์ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ